ทำรถบ้านแคมเปอร์แวน1 ปีกับอีก 3 เดือนและเงินอีกประมาณ1.2 ล้านครับนั่นแหละครับอย่างที่เคยบอกกันนะครับคลิปที่แล้วนะเราพาไปดูรถบ้านนะครับวันนี้จะมารีวิวให้ฟังว่าทำรถบ้านแคมเปอร์แวนใช้เวลา1 ปีเต็มนะครับใช้เงินไปประมาณ1 ล้านบาทครับทำอะไรบ้างในแต่ละขั้นตอนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้จะมารีวิวให้ฟังครับจริงๆผมมีแผนเคยอยากจะรถทริปทั่วประเทศไทยนะครับก็ประจวบเหมาะครับช่วงตอนประมาณปลายปี2020เนี่ยเราก็คิดว่าแบบเราจะทำยังไงดีเนาะเราเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้แต่เราอยากได้รสชาติอะไรแปลกใหม่เนี่ยเราก็เลยนึกถึงความฝันอย่างหนึ่งตอนเด็กครับคือเราอยากมีรถบ้านเพราะว่าเราชอบไปเสพพวกตามอินเตอร์เนสของฝรั่งใช่ไหมคือวัฒนธรรมเขาเนี่ยเขาจะมีการแบบว่าอย่างญี่ปุ่นหรือแบบฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ยเขาจะชอบเที่ยวด้วยรถบ้านกันเขาจะทำรถบ้านเนี่ยแล้วก็ขับเที่ยวไปเรื่อยๆครับแล้วก็อาจจะไปกับแฟนกับเพื่อนกับหมาอะไรเงี้ยกับครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราแบบรู้สึกอยากทำมากแล้วก็อยากทำในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านตอนปลายปี2020เนี่ยก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราทำเลยดีกว่าแวบแรกครับผมก็เลยใช้วิธีการคิดก่อนว่าอยากได้รถแบบไหนพอดีเนี่ยผมชอบรถ Volkswagen คือเราอยากได้รถคลาสสิกแต่เราต้องการให้ฟังก์ชันข้างในเนี่ยเป็นแบบสมัยใหม่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ถึงต้องบอกกับว่ารถตู้ของ Volkswagen เนี่ยมันก็จะมีหลายรุ่นอย่าง T1 เนี่ยหลายคนจะเคยเห็นนะเขาเรียกว่าหน้า Vมันจะเป็นรถที่แบบคลาสสิกมากอันนี้คันนี้เก่าจริงแล้วก็ราคาสูงมากครับส่วนแบบที่2เนี่ยคลาสสิกเหมือนกันเขาเรียกว่าที่2เนี่ยจะเรียกว่าแตงโมเป็นรถแตงโมนะครับไม่ได้รถขายแตงโมนะคือรถแตงโมเขาเรียกว่ารถสไตล์แตงโมจะมีไฟเลี้ยวบนไฟเลี้ยวล่างแล้วมันจะเริ่มไล่มา T3 T3 เนี่ยจะดูทันสมัยขึ้นหน่อยแต่ก็ยังเป็นรถแคมป์อยู่นะฮะไล่มาจนแบบ T4 T5 อย่างเงี้ยก็จะเป็นรถที่แบบดูสมัยใหม่แล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากได้ T2 เพราะว่า T2 เนี่ยเป็นทรงที่เรารู้สึกชอบที่สุดเมื่อวันที่30 เดือน 12 นะครับปี 2020 ตอนนั้นเนี่ยก็หารถวิธีการหาง่ายมากครับผมเปิดเข้าไปในเพจ Facebook ที่เป็นกลุ่มของคนที่เล่นรถโฟล์คช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงดีมากเพราะว่าคนขายรถเยอะไปเจอเจ้าหนึ่งครับก็ขายรถมาในราคาประมาณเกือบ 500,000 ได้รถเสร็จปุ๊บก็ติดต่อไปปุ๊บอีกวันหนึ่งครับตัดสินใจซื้อทันทีคือผมเป็นคนซื้อเร็วมากครับเข้ามาแล้วนะครับในซอยไปรับนุกกี้มาครับผู้เชี่ยวชาญด้านรถเถื่อนไม่ใช่แต่รถเราอยู่ตรงนั้นครับสวยงามสามงวยสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมนี่เจอแล้วรถที่ใฝ่ฝันของเรานี่ครับถึงแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับทำสีใหม่ด้วยโอเคครับได้มาเรียบร้อยนะครับกุญแจนะครับต้องขอบคุณพี่เบ้งด้วยนะครับผมนะฮะนี่ครับนี่ฮะเป็นการส่งต่อเดี๋ยวให้พี่นุ๊กเป็นคนลองเทสเพราะว่าผมยังขับไอ้นี่ไม่แข็งเกียร์ธรรมดาจำได้เลยตอนเด็กๆเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยมุ่งหน้าสู่ความเฟ้งฟ้างอันไฟโฟนนี่ความรู้สึกเสียงของความคลาสสิกรถอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะเมื่อยยังไม่เมื่อยนะอะไรมันกว้างมากเลยมันขับรถเมล์โอเคเรียบร้อยครับรับรถแล้วนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูว่าเราจะเอารถไปทำอะไรกันเมื่อวันที่24 เดือน 1 ปี 2021 ครับเราเริ่มจากการเอารถของเราเนี่ยไปแก้เครื่องยนต์ก่อนเพราะมันจะมีบางส่วนที่ยังกึกกักนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไปแก้นะครับซึ่งเราไปกันที่อู่สมัยเพราะเขาแนะนำว่านี่คืออู่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถโฟล์คจริงๆประมาณ 39,000 บาทหลังจากนั้นครับก็วันที่28 เดือน 1 ปี 2021 เราก็เอารถนะครับเข้าไปที่เอเชียแคมเปอร์ครับคือต้องบอกก่อนว่าเหมือนรถ T2 ผมเนี่ยมันเป็นรถพยาบาลคือมันจะมีกั้นระหว่างคนขับกับด้านหลังแต่ว่าผมอยากได้แบบ walk through คือสามารถเดินทะลุจากด้านหน้ามาข้างหลังได้ก็เลยส่งรถเนี่ยเข้าไปทำเพื่อทำการตัดห้องออกมาก่อน
หลังจากนั้นครับวันที่ 31 เดือน 3 ปี 64 เราจึงเดินทางไปทำสีครับซึ่งเราไปทำสีกันที่อู่สี Colorful Garage ซึ่งนี่ก็เป็นแบบว่าอีกอู่หนึ่งที่คุณภาพมากเรื่องการทำสีนะฮะค่าทำสีแต่ละคันเนี่ยจะไม่เท่ากันนะแต่ของเราเนี่ยตกประมาณ 80,000 บาทบวกลบซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาทำอยู่ที่นี่ประมาณ 4 เดือนต้องเข้าใจกันว่ารถเนี่ยมันมีปัญหาที่มันจะต้องแบบว่าปะผุมีข้างในพังเก่าสนิมขึ้นต้องมาตีใหม่ท่าต่างๆนานาครับนั่นแหละครับหลังจาก 4 เดือนครับพี่หมีก็ออกมาในสภาพแดมสวยชิคแบบที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะฮะวันที่ 14 เดือน 8 นะครับ ปี 2021 นะครับ ก็เดินทางไปที่มอนเทียนแอร์ทำระบบแอร์ใหม่ทั้งหมด จ่ายไปทั้งหมด 55,000 บาทนะครับ พี่อ้อเนี่ยครับ เจ้าของเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำแอร์กับรถเก่า รถคลาสสิก รถโฟล์กอยู่แล้วนะฮะอันนี้รถของพี่อ้อนะเก็บไว้หลายคัน ชิ้มๆเลย คือมันเป็นอะไรที่เป็นสแตนดาร์ดเนี่ยเราก็จะไม่เหนื่อยกับเขาถ้าเราโมดิฟายเราก็ต้องเหนื่อยเหมือนเราเล่นรถอะไรที่โมดิฟายใช่ไหมนี่มันคือสแตนดาร์ดปีเดียวกันเลย อันนี้เหมือนล้อยกสูงกว่า ไม่หรอก มันรถมันทำเล่นๆอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดอยากซื้อต่อ พี่ก็จะขายให้แบบไม่ได้กำไรอะไรนักหนาถ้าเอาไปใช้งานนะ เสร็จปุ๊บครับวันที่ 21 เดือน 8 ปี 2021 เราก็เอารถของเราไปเข้าแคมเปอร์แวนและเนี่ยครับเป็นพีเรียดที่นานที่สุดเพราะว่าขั้นตอนการทำตอนนี้มันต้องมีการผ่าหลังคาคือตัดหลังคาออกและเปลี่ยนเป็นหลังคาแคมเปอร์แวนเป็นหลังคาที่สามารถเปิดขึ้นได้เพราะเวลาเราอยู่ในแคมเปอร์แวนเนี่ยเราต้องยืนในรถได้แล้วก็ต้องการให้อากาศมันโฟลว์มันโปร่งนะครับรวมถึงการใส่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้าไปในรถรวมถึงใส่แบตเตอรี่สำหรับใช้ชีวิตประจำวันอย่างเนี้ยก็จะอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับรวมถึงทำเบาะใหม่เป็นเบาะที่นอนได้ทำผ้าม่านแล้วก็ทำระบบไฟใช้เวลาตรงนี้นะครับอันนี้คือจุกๆเลยนะทั้งหมดครึ่งปีและค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 400,000 บวกลบซึ่งปัจจุบันพี่อาจบอกว่าไม่ได้เป็นราคานี้แล้วนะครับปัจจุบันนี้ราคามีการปรับขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือคิวค่อนข้างแน่นและในที่สุดครับวันนี้ที่เรารอคอยก็มาถึงครับเราจะมาหาพี่มีกิสลี่กันแล้ว ครับผมเป็นเวลากว่า1 ปีนะครับ1 ปีกว่า1 ปีกว่าเอ๊ะใช่ไหมเรา ใช่ ทำเราเริ่มมกรา เราเริ่มมกรา แล้วนี่เดือน กุมภาก ลางเดือนพอดีในที่สุดเราก็จะได้ยนต์โฉมแล้วออกคลิปกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่เราอยู่เอเชียแคมเปอร์นะทุกคนเดี๋ยวนี่ฮะข้างในครับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอ๋อก็คือระบบไฟจะอยู่ใต้นี้ใช่ไหมฮะแต่จริงอันนี้ก็เป็นเบาะนั่งได้ เบาะนั่งได้ ปิดลงไปเฉย มีไฟ เป็นระบบไฟก็มีไฟดาวไลท์ ครับ ตรงนี้ให้เวลากลางคืนเราสมมติคืนเราอยู่เนี้ยเรา ครั ก็ บ เปิดแค่ตรงนี้มันก็จะดูสวยทอด ครับ มันก็จะดูเรือๆเนาะ ฮะ แล้วถ้าเราอยู่ด้านหลังเราก็เปิดอยู่ด้านหลังนี่พิง อ่า USB ให้อยู่ด้านหลัง นี่ฮะ ใช่เรานอนหันหัวไปเสียบชาร์จแบตได้ นี่โอ้ ชาร์จแบตได้ อย่างเท่สวยด้วย กดลงมา นี่ นี่ ครับ ซิงค์ถังน้ำอยู่ข้างในอันนี้ใส่ของได้เขาปรับนอนเนาะ ครับ แค่นี้ครับแล้วก็ดึง ยกแล้วก็ดึงอ๋อโอ้แล้วก็ดันอ๋อเสร็จ แล้วก็ดึงง่ายมาก หน้าต่างที่มันเปิดได้คืออันนี้กับอ๋อตรงประตูใช่ไหมที่มีมุ้งลวด ใช่นี่ ตรงนี้จริงๆก็เราวางโซลาร์เซลล์แล้วก็แต่จริงๆก็คือเป็นที่วางของได้หาอะไรมารัด ๆอ๋อเนี่ยมีท่อระบายน้ำ อ่า เวลาน้ำเข้า ใช่ ใช่น้ำมันจะลงไปข้างๆเลย น้ำมันจะลงตรงนั้นเลย ท่ออยู่ที่มุม นี่ฮะก็ตัดเพิ่มเลยฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนห้องคนนี้คือนอนได้อีกแล้วก็ลิงก์เข้าไปในห้องนอนแต่เราต้องยึดสมอบกเดี๋ยวผมมีเตียงเลยฮะเดี๋ยวเอามาใช้เพิ่มรับรองว่าสุดยอด หลังจากออกมาเนี่ยครับแล้วก็รถด้วยความที่มันจอดมาครึ่งปีโดยที่ไม่ได้ขับข้างในมันก็จะมีแบบว่าเครื่องตรงนู้นตรงนี้ไม่เรียบร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปที่อู่สมัยเพิ่มครับไปให้เขาเช็คเพิ่มแก้ตรงนู้นตรงนี้เท่าที่เรารู้อีกประมาณ 18,000 ตอนนั้นก็แอร์นะทำมานานแล้วก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยอีกกลับไปที่มนเทียนเพื่อให้แก้ตอนนี้ไม่เสียเงินนะฮะไปดูไปเช็คว่าตรงนั้นแอร์ไม่เย็นมันเกิดจากระบบไฟไดชาร์จไม่พออะไรก็ว่านไป หลังจากนั้นครับก็ลองเอาไปขับจริงๆพอไปขับจริงๆเนี่ยก็ค้นพบว่าโอเคครับรถมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยคือก็บอกว่าเครื่องพวกเนี้ยเครื่องรถเก่าเนี่ยคือถ้าทำจบคือจบแต่ถ้ายังไม่จบเนี่ยก็คือต้องมาทำไล่ทำเรื่อยๆจนกว่าจะจบซึ่งเราไล่ทำไปนะครับที่อู่สมัยอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ก็คือยกเครื่องใหม่หมดเช็คทุกอย่างนะครับก็จัดไปอีกประมาณ 38,000 บาทครับทุกท่านและตอนนี้ครับเดือน3ครับก็เลยออกมาเป็นรถที่ใช้งานได้แบบที่ทุกคนเห็นทุกวันนี้นี่เอง
บอกก่อนว่าเนี่ยยังไม่ 100% นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยใช้งบไปประมาณทั้งหมดรวมค่ารถนะครับ1.2 ล้านบวกลบทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยของเราเนี่ยอาจจะมีการเขาเรียกว่าเอารถเนี่ยไปตกแต่งเพิ่มเช่นอาจจะเปลี่ยนพวงมาลัยเราก็มีสั่งพวงมาลัยไว้10,000 กว่าบาทอาจจะเปลี่ยนเกียร์อาจจะทำคอนโซลหน้าใหม่เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคอนโซลก็จะแบบเก่าๆนิดนึงใช่ไหมอาจจะแก้ให้ดูใหม่ขึ้นสวยขึ้นอาจจะเอาจอมาติดเพราะว่าผมอยากได้จอที่ฟังเพลงได้ติดเครื่องเสียงติดเซ็นเซอร์ครับไม่น่าเชื่อครับรถคลาสสิกเขาก็ติดเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเพราะผมอยากติดคือเราไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องคลาสสิกทุกอย่างเราซีเรียสเรื่องฟังก์ชันการใช้งานแต่เราชอบที่มันแบบว่าสามารถถ่ายรูปได้ครับแล้วก็เห็นว่ามันเป็นแบบมันเป็นรถคลาสสิกนะถ่ายรูปสวยดูทรงนิดนึงนะที่อยากได้แต่อยากได้ฟังก์ชันที่มันแบบโอเคอย่างที่เห็นไปครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียคร่าวๆสำหรับคนที่อยากมีรถบ้านซึ่งจริงๆแล้วการมีรถบ้านเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถคลาสสิกก็ได้นะครับคุณจะเอารถตู้สมัยใหม่ไปทำก็ได้ซึ่งตอนนี้ผมก็เห็นมียูทูบเบอร์ท่านอื่นบางคนเนี่ยเริ่มนะครับผมคิดว่าเทรนด์เนี้ยเป็นเทรนด์ที่น่าดันเหมือนกันนะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันมีจุดขับรถสวยๆมีจุดจอดรถนอนอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็สามารถที่เอารถของเราเนี่ยไปเที่ยวตามจุดต่างๆได้ด้วยนั่นแหละฮะนี่คือระยะเวลาประมาณนะครับ1 ปีกับอีก3 เดือนและเงินอีกประมาณ1.2 ล้านนะครับเพื่อสร้างรถบ้านคันนี้นี่เองครับผมยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่เดี๋ยวคิดว่าจะไปทำเพิ่มอีกแล้วก็เราก็จะมีเป้าหมายนะครับเอารถของเราเนี่ยขับเที่ยวทั่วไทยแล้วอาจจะเอาไปต่างประเทศถ้ามันรอดนะซึ่งเดี๋ยวต้องรอติดตามดูครับว่าพี่หมีนะครับจะไปได้สุดยอดทั่วไทยหรือไม่นะครับต้องรอติดตามยังไงก็ฝากซีรีส์นะครับ Grizzly Camper Van ของเราด้วยครับก็ใครอยากให้ขับรถไปเที่ยวที่ไหนนะครับหรืออยากเห็นชีวิตแบบอยู่ในรถใช้อะไรยังไงครับสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะฮะตอนนี้มีคลิปสั้นนะครับลง TikTok นะครับติดตาม TikTok ตรงนี้ก็ได้ครับหรือ IG นะครับแล้วก็ Facebook YouTube ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะก็ยังไงฝากด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปที่ไหนอีกนะครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ